ยังอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะกับสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด -19 หลังสงกรานต์ที่ผ่านมาพบว่ามีการระบาดของโรคโควิด -19 เพิ่มจำนวนสูงขึ้นกว่าเท่าตัวที่จังหวัดขอนแก่นนะคะสสจ.ขอนแก่นเผยหลังเทศกาลสงกรานต์พบผู้ป่วยโควิดในพื้นที่เพิ่มมากขึ้นเป็น2เท่านับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันมีผู้ป่วยรวม398คนปอดอักเสบ12รายใส่ท่อช่วยหายใจ3รายส่วนใหญ่เป็นกลุ่ม608และมีโรคประจำตัวและยังไม่มีผู้เสียชีวิต24เมษายนที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นนายแพทย์อภิชัยลิมานนท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นได้เปิดเผยภาพรวมของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่ขอนแก่นว่าตั้งแต่ต้นปีนับตั้งแต่1 มกราคมเป็นต้นมานับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่15ของการรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งจะมีการรายงานเป็นประจำทุกสัปดาห์ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้นปีถึงก่อนสงกรานต์มีผู้ป่วยเฉลี่ยประมาณ 20-30 คนต่อสัปดาห์แต่หลังเทศกาลสงกรานต์มาระหว่างวันที่ 14-20 เมษายนพบว่าจำนวนผู้ป่วยโควิดเพิ่มขึ้น68รายเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าของผู้ป่วยปกติโดยผู้ป่วยจะมีอาการปอดอักเสบ12รายใส่ท่อช่วยหายใจ3รายส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยกลุ่ม608และมีโรคประจำตัวร่วมด้วยเช่นโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้ในจังหวัดขอนแก่นยังไม่มีผู้เสียชีวิตเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นค่ะปีมานะครับนับจากวันที่1 มกราคมจนถึงวันนี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่15เรารายงานกันเป็นสัปดาห์เดี๋ยวนี้เราไม่ได้รายงานเป็นรายวันเนี่ยเรามีคนไข้ทั้งหมดที่ป่วยเป็นโควิดได้รับการยืนยันอยู่398รายใน398รายเนี่ยถ้านับเป็นช่วงของตามไทม์ไลน์เนี่ยส่วนใหญ่ตั้งแต่ต้นปีมาก็จะสวิงกันอยู่สัปดาห์ละ20คนบ้าง30คนบ้างบวกลบไม่เกินนี้นะครับนะแต่หลังจากสงกรานต์เป็นต้นมานะครับแล้วนับจากวันที่14เมษายนจนถึง20เมษายนเนี่ยรายงานจำนวนผู้ป่วยโควิดในระบบรายงานของเราเพิ่มขึ้นไป68รายก็น่าจะเพิ่มกว่าเดิมช่วงปกติประมาณ2เท่านะครับแล้วก็ในจำนวนนี้เองเนี่ยที่รักษาอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ก็มีปอดอักเสบอยู่น่าจะ30นะครับแล้วก็มีใส่ท่อช่วยหายใจอยู่3รายนะครับนะแต่ว่าตั้งแต่ต้นปีถึงวันนี้เนี่ยยังไม่มีผู้ป่วยเสียชีวิตจากโควิดในระบบรายงานของเราเลยนะครับตอนนี้กลุ่มที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจจะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่า608นั่นแหละครับนะครับนั่นก็คืออาจจะมีเด็กเล็กบ้างในบางช่วงนะครับนะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยน่าจะไม่มีเด็กเล็กเป็นผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะมีโรคร่วมครับนะครับจะเป็นเบาหวานเป็นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองในกลุ่มที่นับว่ากลุ่ม8กลุ่มโรคนั้นนะนอกจากนี้แล้วนายแพทย์อภิชัยยังกล่าวเพิ่มเติมถึงปัจจัยที่ทำให้ผู้ป่วยโควิดเพิ่มมากขึ้นนั่นก็คือมีการรวมตัวของคนจำนวนมากโดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์มีการจัดกิจกรรมต่างๆมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากมีการสัมผัสกันมากขึ้นซึ่งเชื่อว่าเป็นปัจจัยในลักษณะเดียวกันทั้งประเทศจะเห็นได้ว่าเรายังต้องคำนึงถึงการเว้นระยะห่างการล้างมือการสวมหน้ากากอนามัยเหมือนแต่ก่อนซึ่งหากเราละเลยอาจจะทำให้เกิดโรคติดต่อทางเดินหายใจกันได้มากขึ้นอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าโควิด -19 จะถูกประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่นแล้วและอาการไม่รุนแรงเหมือนช่วงที่มีการระบาดแรกๆแต่ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ยังมีการรณรงค์ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยและป้องกันตนเองอยู่เสมอเพื่อความปลอดภัยค่ะ